วัย1 ขวบวัยนี้เด็กๆจะเริ่มมีฟันกันแล้วคุณแม่สามารถสร้างสรรค์เมนูอาหารที่หลากหลายเพื่อให้ลูกน้อยได้รับสารอาหารครบทั้ง5 หมู่ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์และวัตถุดิบที่หมุนเวียนกันไปวันนี้ Mom's Cooking มีเมนูข้าวต้มกุ้งมาฝากกันค่ะตั้งน้ำซุปให้ร้อนใส่กุ้งสับใส่ข้าวสวยลงไปต้มจนข้าวนิ่มหอมหัวใหญ่สับต้มจนกุ้งสุกและหอมหัวใหญ่นิ่มพอข้าวสุกปิดไฟตักใส่ถ้วยอย่าลืมกด Subscribe Kids Kitchen และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตคลิปของเรากันนะคะ